สียงเป็นไดครับโอเคครับผมบ่ผิดหวังครับ ทีมงานมาจัดให้ครับบ่ผิดหวังครับผมขอบคุณหลายๆบ้านตั้งไก่ครับตั้งไก่เบสชับขึ้นแล้วพี่ครับผมเบียดรู้สึกว่าหลังจากการจูนนะครับเบียดรู้สึกว่ากระชับขึ้นได้เนื้อเก่าๆนะครับบ่บวมนะครับในลูกร้อยแก่เก่าๆครับลูกโด่งลูกชัดเลยเบิดนะครับดังประมาณนี้คืออยู่สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ตามยามเย็นแบบนี้เรามานั่งดูตะลุงสองคนนี้ปั่นจักรยานแข่งกันนะฮะสวัสดีเด็กๆมัวแต่จูนแต่รถแห่อะไรรักษาสุขภาพเลยนะมาปั่นจักรยานกับลุงนะเนี่ยมาจูนอย่างเดียวไม่ใช่แนวพี่แนวพวกพี่ต้องไล่สายสัญญาณด้วยนะน้องๆจะสายสัญญาณสายลำโพงสายอะไรต่อผิดต่อถูกผ่านพี่ไปไม่ได้อันนี้นะครับถ้าเราตรวจเจอว่าสายเส้นนั้นมันต่อไม่ถูกเนี่ยเราจะดึงออกมาเลยนะครับเพื่อมาทำให้ใหม่นะครับหลังจากการดึงออกมามันก็จะยุ่งเยิงแบบนี้แหละครับจะสายสัญญาณสายลำโพงหรือสายอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะทำให้ใหม่ทั้งหมดเบิ้งเอารถพ่อแม่พี่น้องแค่ปันใดก็ใส่ค่อยเข้ามาเบิ้งจักสายยังเป็นสายยังเบิ้ง4 ใบมาก็สิทอดให้เจ้าเบิดสุสายนั่นเลยบักจอนี่จมมึงก็ได้เฮ็ดคือเก่าละจอนี่เอ้ยตัวก่อยว่ามาใส่คอร์ดใหม่ว่าซั่นใส่คอร์ดใหม่ข่อยคือได้เข้ามาเลยนี่ข่อยก็บ่เข้าใจคือกันใส่คอร์ดใหม่ใส่ก็ใส่ทั้งหน้าบ่แม่นบ่คอร์ดน่ะมันใส่ทั้งหน้าอยู่จอนี่แต่ว่าสายน่ะมันต่อข้างหลังมึงสิจมเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเพียงกูน่าได้ฟังเพลงนะเอ้ยต่อข้างหลังติเอาข้างหลังกับข้างหลังสิเสียบได้ก็ดีมาถ้าเอาสายได้เอาดีมาเดซะคันนี้ชื่อรถแห่ชานนท์มิวสิกครับเป็นรถแห่ที่มีการวางตู้หลายแบบที่สุดคือเอาง่ายๆผมนับได้เนี่ยมี3แถวนะครับแถวหน้าคือตะแคงอยู่แบบนั้นแหละมี3นะ1อยู่ล่าง2อยู่บนครับทางไหน3แถว3เป็นแถวเต็มอ๋อใครออกแบบวะบอกว่าแถวเอาจักรละฮะมันดีกว่าที่มีอยู่เนาะมันก็ข้อดีมันคือว่ารถมันได้ต่ำเขาเลยครับมีตรงสินั่นแล้ว3.90 เมตรครับพี่มันมีห้อยแตกป่ะครับแตกครับใส่โอ้นี่เงี้ยครับแตกเล่ารอบคันครับต้องหาย่างขาใส่กับพ่อครับห้อยแตกอ่ะเป็นใหม่เนาะมันใส่ไม่บางเกินไปถ้าสีใส่ก็คือว่าถ้าเสียมันดีต้องใส่ไม่พวก18 มิลขึ้นไปคือคันเก่านะขนาดก็แตกเลยอ๋ออันนี้มันเป็นไม่เพิ่นไม่แบบนะไม่ดำๆไหมอ๋อไม่อัดฟิล์มดำครับไม่แบบเลยไม่แบบที่เขาเอาไปเทปูนเนาะครับแตกเล่ารอบคันละก็ได้มันก็งามอยู่แต่บ่แตกเนาะนี่ไม่นักแจ็คตันนี่ครับน้ำหนักว่าท่านสั่งครับว่าท่านแลนเข่าด้านได้เทียบบ่ยังได้ครับเหรอคิดว่าบ่หนักหลายดอกผมว่าประมาณ13 ตันอยู่เขาอื่นมันตัวบางบ่หลายเขาคือเขาอื่นเบาๆน้ำเนี้ยเครื่องปั้นกับประมาณเครื่องปั้นตัวนี้สั่งมา800 กว่าโลครับ850 โลอ๋อเครื่องปั้นเครื่องเปื่อยเนาะนักเล็กลดน้ำหนักได้อีกไงผมว่าแมนได้แก้ไม่ออกทั้งที่เอาไม้เป็นพื้นในมันแบบเท่ลีวะลื่นแล้วครับลื่นแต่ว่าเฮ็ดแบบเก่าแต่ว่าสีเฮ็ดใหม่เนี่ยมันเนียนกว่าเก่ามั้ยเสียวเล็กติบัดเนี่ยมันแตกมั้ยครับอันนี้เห็นมั้ยเล็กก็แตกบ่ครับแตกว่าเป็นตะไม้ว่าแม่นติบ่ห้อยสีโป้อะมันแตกถ้าโป้หนาโพดก็แตกโป้น้อยโพดก็บ่งามเล็กอ่ะแม่นอยู่ครับมันก็สิเป็นมันสิเป็นคลื่นจังซี่แหละคันเก่าที่ผมเฮ็ดผมเอาไม้18 มิลเฮ็ดเด้เกรด A อ่ะไม้ภูเขานะครับบ่แตกเลยอันนั้นน่ะแตกบ่สั่นเลยครับอันนั้นน่ะเงียบกิ๊บเลยล่ะบ่มีเสียงคือข้างออกมาเลยครับยิงดูเราอยู่เลย
อ๋อมันเบิดหลายป่ะครับซีโปเนี่ย มีโปเบิดพ่อๆกันครับคือแต่วันงานที่ออกมามันดีกว่ากันครับ พ่อๆกันกับเล็กบ่ ซีโปป่ะครับ แมนเคยเห็ดเล็กป่ะครับ ตอนท่านเล็กๆสำนัก อ๋อ เป็นทำไมนะครับผมว่ามันเป็นงานที่แบบได้ลื่นดูไปมันก็เลยบ่อยากเห็น ก็เลยเห็นใหม่นะครับ บ่คอมโพสิต เป็นไงครับร้องมึงเราเป็นไงท่านได้ร้องบ่ งามอ มี ยู่ ความคิดอยู่ งาม มัน อยู่ แตกป่ะครับ บ่แตกแต่ว่า มันน่าจะยืนจุนได้ดีกับพวกนี้ผมว่า มันเฮาต้องตัดเขามุมชิดกันให้มันเนียนๆนะครับ อืม มันจังสิงาม อันนี้ฟ้าถ่ายนี่ร้านรถบัสเฮ็ดให้ฟ้าถ่าย เพิ่นเอาน้ำแพงบ่ ฟ้าถ่ายรวมสีดากรวม เพื่อนเอาเพื่อนทั้งสีทั้งด่างเลยเท่าไหร่วะ70,000ถึงทั้งสีทั้งฟ้าถ่ายนะครับ 70,000 หามั้งครับเฮ็ดสีมันกับฟ้าถ่ายแต่ว่าเพิ่นบ่ได้โป้เพิ่นโป้ตัวแต่ฟ้าถ่ายพวกนี้ที่เหลือสร้างรัดนั่นเพิ่นโป้บ่ดีแม่นรัดรถกระ อ๋อบ ะ เทิงสีทางขั้น ครับ อ๋อ ฟ้ามันแตกทั้งหมดคือเดี๋ยวมันแม่นทั้งหมด มีปัญหาเบิดละพี่ครับ ไปก่อนเด้ออย่ามางอนะ นานเปิดเพลงมีแต่ว่าวเฮ้ย รถแห่คันนี้คือมีปัญหาหลักๆ คือเสียงเบสเบอร์ครับคือมันไม่ไปไกลอ่ะมันดังแต่หน้ารถแล้วมันก็ออกข้าง ส่วนข้างหลังนี่ก็ประมาณว่าถือว่าโอเคอยู่ครับก้างแหลมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคครับแต่เรามาทั้งทีเนี่ยต้องให้มันได้เยอะขึ้นนะครับในเรื่องของรายละเอียดเสียง ส่วนการแก้ปัญหาของเบสเบอร์เนี่ยก็สามารถทำได้ไม่มีปัญหาครับในเรื่องแค่นี้ เบียดล่าง ตัวล่างสุด ล่าง ใส่ช่อง3 เดี๋ยวก่อนตัวไหนก่อน ตัว ตัวล่างสุดครับ ตัวในล่างสุดอ่ะใส่คอร์ดตัวบนช่อง3มอนิเตอร์เหรอครับ มันเตยดีครับ มอนิเตอร์จากออกพี่ 2เตอร์ผมใส่ออกเดียวไงรวมจะมาตัวไม่เป็นคนใส่ซีออกถ้าใส่2ออกกับกระเทือนคือเราไม่เฮ็ดยากไงรวมเอาเดียวกัน ไอ้ช่องไหนก่อนพี่ ใส่ช่อง3คอร์ดตัวบนเหลือได้พี่เอามอนิเตอร์ใส่วะไหนมอนิเตอร์อยู่ตัวบนใส่ช่อง8คอร์ดตัวบน ทานคอร์ดต้องเดียวไม่เจอดีเด็ด วันนี้มันสิได้เพิ่มสายใช่ไหมครับใช่ละอันนี้บ่ ออกดีกว่า เอาพุทเอาพี่เสียบ2อันอยู่ เสียบยูซีครับก็มาใส่เส้นเดียว พี่ใส่อันไหน ใส่หนึ่ง ซ้ายนี่เขาช่องซี่ตัวบน ซี แล้วมันไปไซนี่ แล้วไปไซ มาพี่ มันล่นไปไซนี่ มาพี่ บนมันไปหาแอมตัวบน แอม เอานี่ก็ได้เอาดึงไป ผมขอเส้นหนึ่งครับเพิ่ม เขา เส้น เขายังก่อน เขาช่อง8ของบนเดี๋ยวจ้างให้น้องมันดึงไปครับมันได้เสียบพี่เสียบนี่ไว้เลย แล้วก็ใส่ เห็นเส้นนี้ปะเสียบช่องดีตัวบนเสียบอินพุตของคอร์ดช่องดีอ่ะได้ไหมแล้วก็เลือเข้าไปเฮ็ดไซส์อินพุตออกจากนี่ เดี๋ยวผมเอาเป็นไกลมาตัดสายนี่ โอเคเปล่าตะเสียบคอร์ด2ตัว ถ้าเพิ่งออกมาจะตัดสายนี่ผมนะเดี๋ยวเกิดไกล แล้วก็เอาไวไฟลงมาข้างล่างเด้อไวไฟพี่มีไวไฟป่ะครับกันนี่แม่นครับ รถเตอร์นี่ครับหน้ารถครับ ที่บอกครับในเมื่อตู้ลำโพงมันตั้งอยู่หลายจุดเนี่ยไว้ลำโพงมันอยู่คนละที่เนี่ยแน่นอนครับการเริ่มต้นของการทำงานของแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันอยู่คนละที่เฟสเกิดแน่นอนครับแล้วจะทำให้เบสเนี่ยอันนี้เราพูดถึงเรื่องเสียงเบสนะฮะเบสเนี่ยมันจะเบลอเพราะว่ามันอยู่คนละที่ไม่เชื่อก็ลองเอาตู้ลำโพงที่เราไปตั้งเนี่ยที่เราใช้งานเนี่ยเอาไปตั้งคนละที่แล้วก็เปิดพร้อมกันนะครับนั่นแหละครับปฏิกิริยาเดียวกันกับบนรถแห่คันนี้เมื่อเราตั้งคนละที่การใช้คอร์สก็ต้องเพิ่มขึ้นมาเราก็เลยใช้คอร์ส2ตัวจริงๆแล้วถ้าไล่ดีๆเนี่ยใช้ตัวเดียวก็เหมาะสมอยู่ครับแต่ว่าเราจะเก็บรายละเอียดมอนิเตอร์ด้วยการเอามอนิเตอร์เนี่ยผ่านคอร์สอีกตัวหนึ่งเพื่อให้การทำงานของตู้ลำโพงมอนิเตอร์เนี่ยที่อยู่บนห้องนักดนตรีเนี่ยทำงานได้ดีและก็มีประสิทธิภาพแล้วก็ฟังชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนักดนตรีเนี่ยจะมีความสุขในการเล่นเพลง
นี่เห็นนี่ โอเค เดี๋ยวพาเบิ่งสเปครถคันนี้ครับ รถคันนี้นี่ถอดเลยถอดเลยถอดเบิดเลยถอดเบิดเลย ผมจะพาเบิ่งสเปครถคันนี้ครับ การวางตัวลำโพงย่างเท่เลยครับย่างเท่นี่คือมันแปลกแต่ว่าแปลกนี่กะสามารถยึดเชิงดีได้ นี่คือตู้ลำโพงเบสเป็นทีวีครับ อันนี้เอาพูดไทยอันนี้2 ใบ 4 ดอก ตรงนี้แถวหนึ่งนะครับนี่แถวหนึ่ง4 ดอกลอยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้2 ดอกคว่ำอยู่ตรงนี้ ข้างในก็จะมีอีกข้างในอีก2 แบบข้างในก็จะมีอีกประมาณข้างในมีจักดอกพี่ 12 ครับ ได้เต็มเลยนะครับ 12 ดอกครับ3 แถว คือแบบเทเสียงเป็นได้ครับ โอเคครับผมมาผิดหวังครับ ทีมงานมาจัดให้ครับมาผิดหวังครับผม ขอบคุณหลายๆบ้านตั้งไก่ ครับ ตั้งไก่เบียดทับขึ้นแล้วพี่ ครับผมเบียดรู้สึกว่าหลังจากการจูนนะครับเบียดรู้สึกว่ากระชับขึ้นได้เนื้อเก่าๆนะครับบ่บวมนะครับในลูกร้อยแก่เก่าๆครับลูกโด่งลูกชัดเลยเบิดนะครับ ดังนี่ประมาณอยู่คืออยู่ครับผมเรียกว่าตู้เพิ่นดีครับเพิ่นรู้ การตั้งตู้แบบที่บ่มีในโลกครับ มีหมองนี้หมองเดียว เป็นไดครับบาทนี้ดังไกลๆเลยพื้นสั้นๆโอเคตอนแรกมันหายระยะนี้เห็นป่ะครับ ระยะ100 เมตร150 เมตรมันจะหายครับมันจะบอดตรงนี้ครับ หายเลยเนาะ ครับผมจากศูนย์หนารถนี่ย่างไม่จะหายไปหมดเลยครับแทบจะไม่มีเบียดเลยแล้วไปดังอีกเทียประมาณ200 เมตรดังขึ้นมาอีก ไปดังเที่ยวอายุบ้านตรงขาม 100 ขามหลังคาครับแต่ตอนนี้มาระยะเดียวกันเบิดครับ มาหมดแล้ว ครับระยะแนวระนาบได้ครับไม่มีปัญหาครับ มอนิเตอร์ผมไม่ได้เห็นให้ ก็ไม่นะครับผม เอาจากนี่รถทำมันไม่มีปัญหา ครับผม เดี๋ยวมันสิหลายอันปวด ครับ มันสิซับซ้อนนะย่ามันมีปัญหา ระยะครับเดี๋ยวไม่เจอแก้ว เด็กอะก็ไปกวนหรือมั้งเรื่องของ มันเป็นวางไรป่ะครับ บัวนะข้างบนเนี่ยมันสิมาช่วงกลางรถน้อยหนึ่งแล้วก็มองกระดานเขียนบอร์ด ครับ ก็หายแล้วก็มองมือกล่องก็หายมองหลังเลยครับดีดอกคืออยู่ครับคืออยู่แล้วก็มันอันที่ข้างหลังมาเสริมหนาที่มันดังนะมันดีตรงที่ว่าข้างหน้าเฮามีหลายแถวอะมันบ่ไปกวนข้างหลังครับวันนี้เฮาเลยเฮ็ดให้ข้างหลังมาเสริมข้างหน้าได้ โดยที่ข้างหน้าบ่ไปกวนข้างหลังครับเป็นคล้ายๆไฟลื่นนี่เสียงดีอยู่ครับบ่ผิดหวังครับคันนี้คือร
รถกระเทครับรถเทเลย สายอวกาศครับขั้นแรก โอเค ไปแล้วครับบัดนี้ ครับผม